IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มีไอเดียในการ DIY โคมไฟให้เสียบไฟบ้านได้ง่ายขึ้นมาให้ชมนะครับผมมีสวิตช์ G-Link ซึ่งมีมากับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มากับอุปกรณ์หลายอย่างเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งคือมาจากกล้อง G-Link ด้วยนะครับผมก็อยากจะเอามาใช้ประโยชน์ก็เลยนึกออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีที่จะลดความร้อนของโคมไฟตัวนี้ได้ยังไงนะครับปกติแล้วโคมไฟตัวนี้เวลาชาร์จถ้าเกิดมีแบตเตอรี่โคมไฟตัวนี้มาพร้อมแบตที่เป็น18650นะครับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เนี่ยแสงเขาจะลดลงเรื่อยๆเมื่อแบตหมดนะครับถ้าเกิดต้องการพกพาก็ต้องใช้แบตแต่ว่าผมมีอีกไอเดียหนึ่งคือผมจะถอดแบตออกนะครับแล้วก็ใช้งานที่บ้านเอาไว้ในห้องนอนเอาไว้บริเวณที่ต้องการโคมไฟเบาๆนะครับผมก็ปิดแบบนี้ปกติแล้วเราสามารถที่จะเสียบกับไฟบ้านแบบนี้เลยถ้ามี USB เป็นอะแดปเตอร์เก่าคุณก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับผมก็ใช้อยู่สักพักหนึ่งแต่ผมเปลี่ยนใจนะครับการใช้แบบนี้ก็โอเคนะครับเราสามารถเปิดแบบสว่างได้คือแสงเขาจะสว่างเป๊ะๆสว่างมากเพราะว่าไฟ5โวลต์นะครับถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยคุณจะต้องเสียอะแดปเตอร์หรือหาอะแดปเตอร์มาวางแบบนี้ซึ่งก็ได้นะแต่ว่าผมเอาไอเดียของการประยุกต์เสียบไฟบ้านอีกแบบหนึ่งมาให้นะครับมาให้ชมเผื่อจะลองทำตามได้ง่ายๆนะครับปกติแล้วเขามีสายมาให้ซึ่งสายตัวเนี้ยจะเป็น USB ที่เป็น Micro USB to USB A อยู่แล้วนะครับฝั่งนี้เป็น USB A ฝั่งนี้เป็น Micro USB เราก็จะตัดสายอะแดปเตอร์นะครับสายที่เป็นจ่าย5โวลต์2แอมป์มาสำหรับไอเดียผมปกติแล้วผมลองใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นไฟขาออก5โวลต์1แอมป์นะครับตัวนี้เป็น5โวลต์1แอมป์ถ้าเกิดว่าเขากินไฟเยอะเนี่ย5โวลต์1แอมป์อะแดปเตอร์มันจะร้อนผมก็จะเลือกใช้5โวลต์2แอมป์นะครับปกติแล้วไอเดียของการเลือกใช้5โวลต์2แอมป์เนี่ยเพื่อลดความร้อนเท่านั้นเองเพราะว่าเวลาที่เรามีอะแดปเตอร์แล้วเราใช้งานไม่เต็มสเปคอะแดปเตอร์จะไม่ร้อนนะครับลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดูนะผมก็จะใช้ตัว2แอมป์นะครับตัวนี้เขาสามารถจ่าย2แอมป์ออกมาได้ผมก็จะเอา2แอมป์เนี่ยมาตัดสายเลยครับเพราะว่าอะแดปเตอร์ผมเยอะนะครับถ้าเกิดว่าของคุณมีอะแดปเตอร์เยอะก็สามารถทำแบบผมได้ในการใช้งานนะครับก็แค่ตัดสายที่คิดว่าเราจะเอามาใช้ออกนะครับตัดทิ้งไปเลยตัวนี้ก็เอาไว้ต่อกับอย่างอื่นนะครับสายไฟเล็กๆเองนะตัวนี้ที่ให้มานะครับสายไฟน่าจะประมาณ 0.3 มิลนะครับ 0.3 สแควร์มิลลิเมตรนะครับแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมาตัดปลอกออกนะครับเพื่อที่จะเอาสายมาต่อกับสายที่เป็น Micro USB ที่เขาแถมมาให้นะครับผมก็ไปเอา Micro USB จากอุปกรณ์อื่นมาเขาแถมสายสีขาวแต่ผมเองมีสายสีดำจากอุปกรณ์อื่นผมก็เอามาแล้วก็ตัดครับปกติแล้วไฟเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับลองมาชมใกล้ๆถ้าเกิดเป็นสายที่ไม่ได้ส่ง Data นะครับเป็นสายไฟอย่างเดียวเนี่ยเขาจะมี2เส้นอยู่ด้านในซึ่งเอาไว้ชาร์จเท่านั้นใช้กับอุปกรณ์ที่ส่ง Data เช่นโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็น Android อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับสังเกตดูจะมี2เส้นมีสีชมพูแล้วก็มีที่เป็นสีขาวนะครับสีชมพูก็คือสีแดงนะครับถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ลองวัดโวลต์ดูปกติแล้วก็จะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีโวลต์มิเตอร์คุณก็ต่อก่อนแล้วลองเสียบดูก็ได้ปกติมันก็จะแป๊บหนึ่งจะไม่เป็นไรนะครับโอเคผมจะเชื่อมต่อแล้วลองทดสอบเปิดดูนะครับนี่เป็นไอเดียทางเลือกเท่านั้นนะครับก็แล้วแต่คุณเลยถ้าเกิดคุณถนัดใช้อะแดปเตอร์มือถือเก่าก็ใช้อะแดปเตอร์มาเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมก็พยายามที่จะลดความร้อนในห้องก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์อื่นๆที่เป็นอะแดปเตอร์เราเตอร์ก็ได้ครับต้องเป็น5โวลต์นะอะแดปเตอร์5โวลต์เท่านั้นเนื่องจากว่าเขาตัวนี้นะครับเขาเป็น Micro USB ฉะนั้นความต่างศักย์หรือแรงดันจะต้องเข้าเบาๆเพียง5โวลต์นะครับแรงดันก็คือความต่างศักย์ที่เป็นโวลต์จะต้องไม่ดันแรงเกินไปนะครับถ้าดันแรงเกินไปเนี่ยอุปกรณ์เรารับไม่ไหวมันจะไหม้มันจะพังนะครับโอเคผมจะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราเสียบอะแดปเตอร์5โวลต์2แอมป์ตัวนี้จากนั้นก็ตัวนี้เป็นพอร์ต Micro USB นะครับลองเอามาเสียบเลยหรือถ้าคุณวัดก่อนก็ได้จะดีกว่านะครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วเปิดครับปกติ C เขาจะบอกอยู่แล้วเนี่ยครับไฟก็จะสว่าง
5 โวลต์เต็มๆจากอะแดปเตอร์ไหลมาส่วนตัวอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดูสวยของ G-Link เนี่ยจะมีจุดที่เป็นสถานะไฟด้วยนะครับสีน้ำเงินตรงนี้โอเคผมเอาสวิตช์เดิมที่ผมไม่ได้ใช้ของ G-Link มาใช้รู้สึกว่าโอเคค่อนข้างชอบนะครับตัวนี้ก็จ่ายไฟได้ที่5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ2 แอมป์เขาจ่ายไฟตัวนี้กินไฟไม่เยอะหรอกครับถ้าเปิดทิ้งเอาไว้ก็น่าจะกินไฟอยู่ประมาณ1 แอมป์เท่านั้นเองตามสเปคนะครับก็โอเคนะหรืออาจจะน้อยกว่า1 แอมป์ด้วยวิธีนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับผมเอามาแล้วก็ตัดเชื่อมจริงๆการตัดสายเชื่อมต่อใหม่มันไม่ได้ยุ่งยากปกติแล้วสายที่เป็น micro USB USB-C ข้างในจะมี 2 เส้นนะครับถ้าเกิดไม่ใช่สาย Data นะเป็นสายไฟชาร์จไฟเฉยๆเนี่ยจะมีสายสีแดงกับสายสีดำในแนวนี้หรือไม่ก็จะเป็นแดงกับขาวนะครับแดงก็คือแดงนี่แหละแต่ว่าขาวกับดำเนี่ยอาจจะมีหลายยี่ห้อที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับก็เอาไอเดียไปลองทำดูนะครับเสร็จแล้วเราก็เทปพันสายไฟมาพันแล้วก็ใช้งานปกติหรือถ้าคุณมีสมาร์ทปลั๊กคุณก็เอาสมาร์ทปลั๊กมาเสียบต่อเพื่อควบคุมการเปิดปิดนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกในการประยุกต์ใช้นะครับตัวนี้ใช้ไปสักพักผมปุ๊บมาแล้วในห้องนอนเราจะไม่มีความร้อนจากตรงนี้เลยไม่อุ่นด้วยจะเย็นๆอยู่เลยเพราะว่าเขาจ่ายไฟได้ต่ำกว่าสเปคมากนะครับฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกนะถ้าเกิดว่าคุณเอาหัวชาร์จของมือถือเก่าที่เป็น5 โวลต์ 1 แอมป์มาเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงเพราะว่าตัวนี้ดึงไฟเยอะพอสมควรนะครับประมาณเกือบ1 แอมป์ฉะนั้นหัวชาร์จก็จะค่อนข้างอุณหภูมิสูงแต่ตัวเนี้ยเขาจ่ายไฟได้ไม่ถึง1 แอมป์แต่ว่าสเปคเขาเนี่ยจ่ายไฟได้2เลยก็จะเหลือเฟือนะครับอุณหภูมิก็จะไม่มีก็เป็นไอเดียหนึ่งที่เอาไว้ประยุกต์ใช้นะครับท่านใดมีโคมไฟก็เอาหัวชาร์จจะเป็นหัวชาร์จยี่ห้ออื่นก็ได้ที่คุณมีก็ได้หรือ G-Link ก็ได้ G-Link ค่อนข้างโอเคยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อของอะแดปเตอร์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับก็แนะนำยี่ห้อนี้ด้วยนะครับเขาก็มีส่งอุปกรณ์มาให้ผมบางส่วนนะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ